ดิจ้าอันนี้ของที่ไปซื้อกับแม่ยายน้อยนะวันนี้ก็มีชิป2 แบบแบบนี้2 แบบเนาะเนี่ย2 แบบแล้วก็มีพวกอันนี้เป็นเราช็อกโกแลตเนาะขวดเล็กนี่4 ขวด100แล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้ซื้อมาให้ลูกชายแฟนคนโตแล้วอันนี้ก็ช็อกโกแลตแฟนก็ขนมปังเนาะให้แม่ใหญ่น้อยบอกอร่อยขนมปังก็ได้ของมาไม่เยอะหรอกก็ได้เบียร์มา4 ลังเนาะเนี่ยของเพิ่งมาถึงให้ไปดูลงไปดูเบียร์กันนะก็ได้เบียร์มา4 ลังเนี่ย4 ลังของวันนี้ได้เบียร์มา4 ลังที่ไปเที่ยวเรือเนาะก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะพอมีเบียร์4 ลังก็มีของนั่นแค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวเบียร์นี้เดี๋ยวเก็บไว้ห้องเก็บของเดี๋ยวเก็บไว้ในห้องเก็บของห้องนี้เนาะเราเข้าไปห้องเราเนาะก็เลยเอาเพิ่งมาถึงก็เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะก็ได้ของแค่นี้แหละจ้ะยังก็เดี๋ยวนะหมดเงินไป900 กว่าได้ของแค่นี้แหละค่ะหมดเงิน900 กว่าได้ของแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วเนาะเนี่ยอย่างแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ